อบหัวหินเนี่ย ให้คุณพ่อเรียบร้อยก่อนลงจากโบรถด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ตรงนี้ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองนะฮะขาออกจากประเทศไทยมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือบริเวณรอบๆนะครับก็จะมีแม่ค้าขายของอยู่หล้อมแหลมนะครับส่วนถัดไปนะฮะที่เห็นไกลๆตรงนู้นนะครับก็ถัดไปนะครับตรงนู้นนะฮะอีกประมาณสัก500 เมตรก็จะถึงด่านตรวจคนเข้าเมืองของประเทศมาเลเซียนะครับบริเวณนี้เรียกว่าด่านสะเดานะฮะ